ตะวันทอดกรอบกรอบอร่อยเคี้ยวแบบหยุดไม่ได้แกนตะวันขุดสดๆจากฟาร์มของเราเนาะแล้วก็วันนี้แม่ก็คือจะเอาเมนูแกนตะวันทอดกรอบมาฝากเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าครัวในรถบ้านกันเลยค่ะยางแกนตะวันเนาะเวลาที่เราปอกเปลือกนะเขาจะกลายเป็นสีดำได้ทีนี้แม่ก็จะมาเตรียมน้ำเนาะก็คือเอาใส่เกลือแล้วก็เติมน้ำลงไปแล้วก็เวลาที่เอาปอกเปลือกเสร็จแล้วก็คือจะแช่เขาไว้ในน้ำตรงนี้แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากบีบมะนาวหรือจะใส่น้ำส้มสายชูด้วยก็ได้เนาะทีนี้ข้างนอกเนาะเราก็คือฉีดล้างแบบคร่าวๆทีนี้แม่ก็เลยมาล้างน้ำอีกรอบหนึ่งให้ดินเนาะเขาสะอาดเกลี้ยงไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นปอกเปลือกกันเนาะก็คือด้วยความที่ผิวของเขาจะออกแนวขรุขระแม่ก็จะมาใช้มีดสองคมช่วยปอกเปลือกไปแบบนี้เนาะก็คือไม่จำเป็นต้องเอาแบบใส่เกลี้ยงหรือว่าใส่กิ๊กก็คือเอาแค่เปลือกออกแค่บางส่วนก็คือเป็นอันใช้ได้สำหรับใครที่ไม่อยากเก็บเปลือกไว้เยอะเนาะสามารถใช้มีดช่วยขูดออกแบบนี้ได้อีกเนาะของแม่นี่คือเอาออกแค่บางส่วนแค่นั้นเพราะว่าในขั้นตอนของการเตรียมเนาะปอกเปลือกแล้วก็เอาไปปาดขั้นตอนนี้จะใช้เวลาค่อนข้างนานทีนี้พอปอกเปลือกเสร็จแล้วก็เอามาแช่ในน้ำเกลือเนาะทีนี้ถ้าใครที่อยากกลัวว่าดำสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูบีบเพิ่มไปในน้ำที่เราจะแช่ก็ได้เนาะปอกเปลือกแกนตะวันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาล้างน้ำอีกรอบหนึ่งคือขั้นตอนเยอะเนาะก็คือส่วนใหญ่ก็จะเน้นล้างเพราะว่าขั้นตอนในการปอกเปลือกหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะมันจะมีพวกเศษดำๆอะไรพวกนี้เสร็จแล้วก็จะได้แกนตะวันที่แบบขาวจั่วแบบนี้แล้วก็พร้อมที่จะให้เราเอาไปปาดเนาะทีนี้วันนี้แม่ขอมารีวิวที่ใส่ผักด้วยเช่นกันเพราะว่าตอนทำงานอยู่ร้านอาหารก็ใช้ที่ใส่ตัวนี้แล้วก็พอมาอยู่บ้านของตัวเองเนาะก็คือไปซื้อที่ใส่ผักมาขั้นตอนนี้ค่อนข้างสำคัญเนาะเพราะว่าเทคนิคยังไงให้แกนตะวันกรอบนานก็คือแม่จะใส่น้ำส้มสายชูผสมลงไปในน้ำก็จะทำให้แกนตะวันไม่ดำไม่คล้ำแถมกรอบนานได้ด้วยทีนี้เราจะมาใช้มีดสองคมปาดแบบนี้ก็คือเวลาที่ไปทอดเนาะเขาก็จะสุกทั่วถึงพร้อมกันนั่นเองแล้วก็ถ้าใครที่มีมีดสองคมก็คือโอเคแล้วแต่ว่าถ้ามีที่ใส่ผักแบบนี้ก็คือเลิศมากๆเพราะว่าที่ใส่ผักแบบนี้เนาะเขาก็คือสามารถปรับระดับความหนาบางของผักที่เราจะใส่นั่นเองแล้วก็มีใบมีดเปลี่ยนประมาณ2-3 แบบด้วยกันนะแล้วก็เวลาทำเนาะพยายามทำด้วยความระมัดระวังเพราะว่าเขาก็เหมือนมีดเนาะก็คือสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเห็นไหมคือเป็นอะไรที่รวดเร็วมากๆแล้วก็ความหนาความบางก็คือแล้วแต่เราออกแบบแล้วก็อันนี้เลยอันนี้แม่ชอบมากเพราะว่าเวลาที่เขาใกล้หมดเนาะก็คือมันจะเหลือปลายแบบนี้แทนที่เราจะทิ้งเนาะเราก็จะมีตัวช่วยยึดไม่ให้ใบมีดเนาะมาที่มือของเราได้แล้วก็อันที่เหลืออย่าเสียดายทิ้งไปเลยเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะเสร็จแล้วก็คือเอาไปแช่ในน้ำที่เตรียมไว้เนาะขั้นตอนนี้เราจะแช่ไว้ประมาณ5 นาทียิ่งแช่นานเขาจะยิ่งกรอบเกินแล้วก็แตกหักเสียหายได้ง่ายเนาะเสร็จแล้วก็คือเปิดน้ำทิ้งแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปสังเกตว่าชิ้นของแก่นตะวันยังเป็นชิ้นหนาชิ้นใหญ่แล้วก็เป็นอะไรที่ขั้นตอนนี้ไปไวมากๆตั้งแต่ใช้เครื่องใส่ผักเดี๋ยวเราเข้าไปในรถบ้านกันเลยค่ะขั้นตอนนี้เราจะมาซับความชื้นออกจากแกนตะวันเนาะขั้นตอนนี้ค่อนข้างสำคัญด้วยเช่นกันเพราะว่าก็แม่ด้วยความที่แบบขี้เกียจ คือเอาไปทอดเลยมันไม่สำเร็จประมาณนั้นก็ขั้นตอนนี้เราจะมาใช้ผ้าเนาะช่วยดูดซับความชื้นออกจากแกนตะวันเนาะก็คือแม่ก็จะทำคล้ายๆกับมันฝรั่งทอดกรอบก่อนหน้าเนาะแล้วก็ทิชชู่ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าใช้เปลืองนะเพราะว่า
ในช่วงหน้าหนาวอะไรแบบนี้แม่ก็คือเปิดฮีเตอร์อยู่แล้วก็คือเอาไปผึ่งกับฮีเตอร์แล้วเอาเวียนกลับมาใช้ใหม่ก็จะประหยัดได้อีกเรามาเริ่มต้นทอดกันเลยเนาะเราจะใช้ไฟกลางค่อนแรงในการทอดแล้วก็อย่าหยอดแน่นเกินเพราะว่าไม่งั้นเขาก็จะม้วนไม่เป็นชิ้นที่สวยงามเนาะแล้วก็หลังจากที่หย่อนแล้วแผ่เขาแบบบางๆเบามือเนาะไม่งั้นเขาจะแตกหักเสียหายได้แล้วก็เราจะมาเริ่มคนเขาถี่ขึ้นตอนที่เขาเริ่มแห้งแล้วนั่นเองแล้วก็หลังจากที่เขาเริ่มแห้งเราสามารถคนถี่คนบ่อยแล้วก็ช่วงนี้อย่าพยายามละสายตาเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ได้เนาะแล้วก็เตรียมชามที่เราจะเขย่าเขาเพื่อปรุงรสเนาะแล้วก็เราจะทอดจนกระทั่งเขาเป็นสีเหลืองทองก็คือเป็นอันใช้ได้ในตอนที่เราทอดนะเขาจะยังไม่กรอบทันทีแต่ว่าให้สังเกตดูสีถ้าเขาเป็นสีเหลืองทองเสร็จแล้วก็คือสามารถตักออกได้เลยแล้วก็ทิ้งไว้สักครู่เนาะก็คือเขาจะเริ่มมีความกรอบนั่นเองแต่ว่าในตอนแรกเนาะด้วยความที่เขายังไม่กรอบแล้วก็เขามาเป็นกระจุกเป็นก้อนเราก็คือต้องช่วยกระโดดหรือว่าเขย่าเขาเนาะเพื่อให้เขาแตกตัวออกจากกันแล้วก็ถ้าใครที่ต้องการปรุงรสก็คือแนะนำให้ทำในขั้นตอนที่เขายังร้อนๆอยู่ก็คือสามารถปรุงรสด้วยเกลือหรือผงปาปริก้าได้เลยเดี๋ยวแม่ก็คือจะมาใส่ขวดโหลแบบนี้จะได้เก็บไว้กินได้นานเนาะแกนตะวันขุดสดๆจากฟาร์มของเราในวันนี้เอามาปลูกเองแล้วก็ปรุงเองได้เป็นแก่นตะวันทอดกรอบน่ากินมากๆกรอบอร่อยเคี้ยวแบบหยุดไม่ได้